หลายสิบครัวเรือนนั่นก็คือพระพิรุณผสมกับพระพายนะคะมาพร้อมๆกันพายุเป็นพัดพังถล่มเลยในพื้นที่หลายพื้นที่โดยเฉพาะทางภาคอีสานนะคะไปดูกันที่จังหวัดสกลนครก่อนค่ะ6 โมงเย็นของเมื่อวานนี้มืดครึ้มมามีสายฟ้าแปรบปราบแบบนี้แล้วก็นอกเหนือจากพายุหมุนมีฝนตกแล้วยังมีลูกเห็บตกด้วยนะคะที่พื้นที่ที่ได้รับความเสียหายนั้นได้แก่อำเภอเมืองอำเภอเต่างอยแล้วก็โคกศรีสุพรรณบ้านที่ได้รับความเสียหายมากเป็นพิเศษนั้นคือบ้านของนายบรรจงเสามนตรีอยู่ที่บ้านหนองปลาน้อยตำบลเหล่าปอแดงอำเภอเมืองค่ะพายุพัดเอาสังกะสีของหลังคาแล้วก็ห้องนอนเนี่ยปลิวไปตกอีกฟากหนึ่งขณะที่ผนังปูนห้องนอนก็พังถล่มลงมาข้อไก่นี่ก็ลิวปล่อยลอยละลิ้วเลยนะคะทำให้ไก่นั้นวิ่งกันกระเจิงค่ะนายมนเสามนตรีเจ้าของบ้านบอกว่ากลางวันเนี่ยอากาศมันยังร้อนอยู่เลยทีเดียวนะคะแต่พอบ่ายมาเริ่มมืดครึ้มแล้วก็ลมแรงก่อนที่ฝนจะตกและลูกเห็บตามมาลมก็พัดหมุนทุกคนในบ้านตั้งหลักไม่ทันหลบอยู่ในที่ปลอดภัยเหตุการณ์เกิดขึ้นไปถึง2 นาทีหลังคาปลิวว่อนจนไปหล่นใส่หลังคาบ้านของชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเห็นไหมฮะแบบนี้นะคะก็มีความเสียหายกันแต่โชคดีที่ครอบครัวปลอดภัยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะซึ่งก็ทราบจากประกาศเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาเหมือนกันว่าจะมีฝนฟ้าคะนองแต่ไม่คิดว่าจะรุนแรงขนาดนี้เห็นไหมฮะอะไรก็เกิดขึ้นได้ค่าเสียหายนั้นประมาณ 30,000 บาทนะคะฟังเสียงคุณบรรจงสาวมนตรีที่ได้รับความเดือดร้อนค่ะลมมาแห้งครับช่วงนั้นลมแห้งแล้วแบบมันเร็วลมนี่แบบว่าบ่ถึกครับแห้งตัวนั้นทั้งลมทั้งฝนแล้วมีลูกเห็บตกคือช่วงเวลาแค่แป๊บเดียวมันเป็นลมหมุนในช่วงแถวนี้แหละครับมันหมุนอยู่ในนี้ตอนนั้นได้ยินเสียงสังกะสีแล้วก็เคาะไก่ตรงนี้กันลอยไปเลยพวกผมก็อยู่ในนี้ผมรู้อยู่แล้วว่าเฮือนนี่ก็ไปแน่คือเพราะข้อไก่นี่ลอยข้ามไปปุ๊บนี่ก็คือไปเลยบึ้มไปเลยทีเดียวเลยค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็เข้าไปช่วยเหลือแล้วนะคะถัดไปที่จังหวัดเลยเกิดเหตุคล้ายๆกันค่ะที่จังหวัดเลยนะคะภาพมุมสูงจากโดรนก็เห็นสภาพของพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายจากฝนฟ้าที่พัดถล่มมารวมถึงมีลูกเห็บตกด้วยเช่นเดียวกันในหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะคะตอนนี้พี่น้องประชาชนประมาณ70 หลังคาเรือนที่ได้รับความเสียหายที่เขาถ่ายให้เห็นอยู่นี้เป็นเสาไฟฟ้าคุณสุวิทย์หักไปประมาณสัก10 ต้นด้วยกันนะคะโดยเฉพาะที่บ้านตำบลผาสามยอดตำบลผาอินแปลงอำเภอเอราวัณถนนสายนี้คือถนนสายเอราวัณหนองหินทำให้บ้านเรือนพี่น้องประชาชนนั้นต้องอยู่ในความมืดมิดต้องจุดเทียนส่องสว่างกันเลยทีเดียวค่ะโดยเฉพาะที่หมู่บ้านหลัก160ตำบลหนองหินอำเภอหนองหินค่ะประชาชนนั้นบางส่วนไร้ที่อยู่อาศัยนะคะเพราะว่าบ้านเรือนพังลงมาอย่างนี้ไม่สามารถที่จะอยู่อาศัยได้ก็ต้องไปอาศัยบ้านญาติอยู่นอกเหนือจากนี้ต้นยางพาราที่ปลูกเอาไว้รวมถึงพืชผลทางการเกษตรก็เสียหายกันไปด้วยตอนนี้ทางเจ้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้ออกไปซ่อมแซมทั้งระบบไฟฟ้าแล้วก็ในส่วนของสายเรื่องของระบบสื่อสารเพื่อให้ประชาชนกลับมาใช้กันแล้วนะคะคาดว่าน่าจะเสร็จภายในวันนี้อันนี้ที่จังหวัดเลยนะคะที่จังหวัดนครพนมเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ของภาคอีสานที่พายุพัดถล่มค่ะซึ่งนะคะพายุที่พัดถล่มลงมาอย่างหนักประมาณ1 ชั่วโมงเมื่อวานนี้ก็มีบ้านเรือนของชาวบ้านเสียหายไปรวม4 ตำบลนี่คือลูกเห็บที่กำลังตกมาเห็นไหมฮะเห็นเป็นเม็ดเด้ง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 นะไหมฮะนี่ลูกเห็บตกลงมาเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะนี่เม็ดใหญ่พอสมควรเลยเท่ากับลูกลำไยเลยนะคะเขาบอกว่า4 ตำบล13 หมู่บ้านก็คือตำบลโพนสวรรค์ตำบลนาขมิ้นตำบลโพนจานตำบลนาหัวบ่อในพื้นที่นะคะจังหวัดนครพนมก็ได้รับความเสียหายเป็นอำเภอโพนสวรรค์นั่นเองค่ะทั้งหมดบ้านเรือนที่เสียหายนั้น71 หลังแต่ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บค่ะเบื้องต้นเจ้าที่เข้าให้การช่วยเหลือแล้วและก็คงจะต้องมีการซ่อมแซมปรับปรุงบ้านเรือนเพื่อที่จะลดภาระค่าใช้จ่ายของชาวบ้านอย่างไรก็ตามนะคะมีการแจ้งเตือนให้ประชาชนเฝ้าระวังพายุในช่วงนี้เนื่องจากว่าอากาศแปรปรวนและขอให้ตรวจสอบบ้านเรือนของท่านให้แข็งแรงด้วยพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาก็ยังคงยืนยันว่าในช่วง 24 ชั่วโมงนี้อากาศจะยังร้อนแต่ก็จะมีพายุฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรงและมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะอาจจะมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ของภาคอีสานอยู่ได้ต่อไปเพราะฉะนั้นขอให้ประชาชนนั้นระมัดระวังหลีกเลี่ยงการที่อยู่ในที่โล่งแจ้งใต้ต้นไม้ใหญ่และป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรงด้วยค่ะ